วัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้เราอยู่กันที่อะไรวะบ่อ 3,000 ไร่บึง 3,000 ไร่ครับมางานมีตติ้งจังหวัดระยองก็มีทีมงานกบสุกลครับทีมงานไผ่ A7 แล้วทีมงานระยองมาเพียบเลยครับท่านผู้ชมอย่ามาตามชมครับว่าวันนี้จะเจออะไรบ้างก็ครับก็กำลังเดินเข้ามาครับกำลังจะกระจายคนเดินเข้ามาครับหมาใหญ่มากสวยมากสำหรับผมนี่ไม่เคยมาก็ตื่นตาตื่นใจดีครับท่านผู้ชมตามดูเลยครับจะเจออะไรหรือเปล่า นี่เราอยู่กับทีมงานไผ่ A7 นะฮะนี่มากับลูกชายครับโปรในอนาคตครับท่านผู้ชมวันนี้มาหารางวัลหน่อย วันนี้มาล่ารางวัลครับ โอเคครับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นนี่ครับตอนเช้านี่เล่นผิวน้ำก่อนนอนยาง MKB มีหลายแบบครับมากับนี่ครับโอทูพัทเอ็กซ์ตรีมแล้วสายโอทูพัทครับหาตัวเลยกัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดไหมครับกัดอยู่เนี่ยพี่เมื่อกี้กัดไม่ถูกเหรอ น่าจะตัวเล็กอันนี้จะเป็นชะโดน้อยครับชะโดป๊อกนิดอ๋อน่าจะเป็นชะโดป๊อกกับทางนั้นงั้นก็น่าจะเป็นชะโดป๊อกก็แล้วครับเดินตีหรือว่าเดินตีที่ไปผมก็ได้ผมพาเข้าไปข้างในป๊อกกระช่อนเยอะใช่ไหมใช่ทางเดินสบายครับผมจะเอารถเข้าเรื่อยๆเพราะรถเข้าได้นะแต่กลัวว่าเดี๋ยวไปจอดได้เป็นกลุ่มอ๋อเดี๋ยวผมตามไปเรื่อยพี่เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อน้องมันตามมาทีหลังกัดไม่โดนก็ท่านผู้ชมได้แล้วครับท่านผู้ชมเด็กน้อยครับตบเด็กแว้นแบบนี้มันช่างได้ไหมนะพี่ ไม่เห็นอ่ะมันน่าจะหลงเปิดโดครับโดเล็ก
เรือปล่อยครับท่านผู้ชมตัวเล็กไปหาตัวกันใหม่ครับรออยู่ยางเสละเลยใช้ได้ต่อบรรยากาศสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมมีสะพานด้วยเจ๋วเลยกันแล้วครับท่านผู้ชมนี่ไงเย้ไอช่อนมาแล้วครับท่านผู้ชมรอดแห้วแต้ม2วันนี้เดี๋ยวปลาช่อนขอเก็บไว้ก่อนถึงจะตัวเล็กแต่ก็พอได้มันปลาชะโดเราปล่อยไปครับไม่เอามันก็เล็กเกินไปโอ้พันไว้ไม่ได้นึกถึงตอนแก้เลยครับโอเคเราหยุดกล้องก่อนแล้วกันแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหท้ายครับมันคล้ายครับมันรู้ลองเปลี่ยนเป็นหัวจิกดูเราลองใส่หัวจิกดูใส่หัวจิกไม่ได้เพราะว่ามันมีสาหร่ายอยู่ใต้น้ำ
ลองแบบนี้ดูหนอนบ้างใส่ตะกั่วเข้าไปอยู่ครับท่านผู้ชมเรียบร้อยเจอหนอนบ้างเข้าไปครับเจอหนอนบ้างเข้าไปก็จบเกมเลยเป็นไงครับท่านผู้ชมเราก็ว่าอยู่ตึกตักครับสำหรับทริปนี้ก็สำหรับผมเองก็เพียงพอเท่านี้ครับเพราะว่าเดินปวดหลังเลย ก็จบทริปนี้ได้ปลาช่อน2ตัวครับเดี๋ยวเราก็ไปชมพิธีการรับรางวัลกันก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของผมด้วยนะฮะจากบริษัท O2 Plus Tackle นะครับนี่วันนี้เอาคัน Extreme มาแล้วก็เหยื่อยางของลุงกล้วยนะครับเหยื่อยางนี่ MKB นะฮะที่สนับสนุนในการจัดมิทติ้งตกปลาช่อนครั้งนี้นะครับก็จบได้ด้วยดีครับเดี๋ยวเราไปดูพิธีมอบรางวัลกันนะครับสำหรับผู้ชนะของผมก็ได้ปลาช่อน2ตัวครับตัวเล็กถ้าได้ตัวใหญ่ก็อาจจะเป็นที่1เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวชมบรรยากาศกันไปเลยครับนี่บ่อหมายสวยมากครับหมายใหญ่มาก 3,000 ไร่โอ้โหเดินปวดหลังเลยครับท่านผู้ชมแบกน้ำแบกกระเป๋าเข้าไปครับคนเดียว เปี่ยวเลยพอละวันนี้ออกมาพักกันครับ